จากปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันค่ะทำให้หลายฝ่ายก็ยังคาดหวังอยากจะเห็นความคืบหน้าของร่างพรบอากาศสะอาดนะคะนับว่าเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูท่าทีของครม.อนุทินว่าจะเอายังไงต่อกับเรื่องนี้บางคนบอกว่าเป็นนโยบายวัดใจรัฐบาลด้วยว่าจะเอาร่างกฎหมายฉบับนี้กลับมาพิจารณาต่อในสภาหรือไม่เพราะถ้าไม่ทำต่อแปลว่าต้องเริ่มต้นกระบวนการร่างแล้วก็รับฟังความคิดเห็นกันใหม่ทั้งหมดซึ่งอาจต้องใช้เวลาอีกหลายปีติดตามในขยายเสียงเปลี่ยนเมืองกับคุณวิภาพรวัฒนวิทย์ค่ะเหลือเวลาอีกไม่ถึง1 เดือนแล้วนะคะที่ต้องมาลุ้นกันว่าร่างพรบอากาศสะอาดที่ประชาชนคาดหวังให้เป็นกลไกสำคัญในการป้องกันแก้ปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 จะได้รับการดึงกลับไปพิจารณาในสภาหรือไม่เพราะจริงๆก่อนหน้านี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็น1 ใน 24 ฉบับที่ถูกดึงกลับเข้าไปในสภา13 พฤษภาคมนี้นะคะคือเส้นตายของการพิจารณาร่างพรบอากาศสะอาดที่ค้างอยู่ในสภาชุดเดิมเนื่องจากมีการยุบสภาและเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลชุดใหม่ชุดนี้ภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวิรากูลค่ะในกระบวนการพิจารณาร่างพรบบริหารจัดการเพื่ออากาศสะอาดครม.ต้องมีมติยืนยันต่อรัฐสภาให้หยิบกฎหมายฉบับนี้กลับเข้ามาพิจารณาต่อภายใน60 วันนับตั้งแต่วันที่มีการเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกก็คือ14 มีนาคม 2569 ที่ผ่านมานับมา60 วันก็จะมาชน13 พฤษภาคมที่จะถึงนี้พอดีนะคะถ้าพ้นจากนี้แล้วร่างกฎหมายที่ค้างอยู่จะถือว่าตกไปทันทีและต้องกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกอย่างน้อยๆก็ 1-2 ปีหลังจากนี้ค่ะสาระสำคัญของร่างพรบอากาศสะอาดของภาคประชาชนนะคะมีสาระสำคัญที่น่าสนใจค่ะเป็นข้อถกเถียงอย่างหนักในชั้นกรรมาธิการคือเรื่องการกำหนดขอบเขตอำนาจกลไกคณะกรรมการอากาศสะอาดระดับจังหวัดภาคประชาชนเสนอให้มีตัวแทนที่หลากหลายเข้าไปมีส่วนร่วมต่อการจัดการปัญหาฝุ่นควันส่วนคณะกรรมการอากาศสะอาดระดับจังหวัดก็เสนอนายกอบจ.เข้าไปนั่งหัวโต๊ะนะคะเรื่องนี้น่าจับตาว่าเจตจำนงของประชาชนในกฎหมายฉบับนี้จะถูกบิดเบือนไปหรือไม่ในขั้นตอนการพิจารณาค่ะCo-management มาจากคำว่า cooperation management ร่วมการจัดการร่วมระหว่างใครระหว่างรัฐกับชุมชนระหว่างรัฐกับสังคมมันเป็นวิธีหนึ่งในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมใครๆก็รู้ทั่วโลกรู้เพราะฉะนั้นร่างพรบอากาศสะอาดฉบับประชาชนเข้าชื่อพยายามใส่คอนเซปต์ co-management อย่างเข้มข้นแต่พอเราเข้าไปเจอกับเพื่อนเราอีก6 ฉบับในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับเอาซะทั้งหมดก็ถือว่าลดทอนลงมาก็คือกลายเป็นเห็นแค่กระจายอำนาจให้เยอะขึ้นซึ่งก็ดีแต่มันกระจายอำนาจมันไม่ได้เท่ากับ co-management นะหรือบอกว่านี่การมีส่วนร่วมของประชาชนนี่ไงให้มีcitizen monitoringก็ดีก็เป็นการมีส่วนร่วมฉบับเข้มข้นแต่ขอโทษนะคะต่อให้เข้มข้นยกกำลัง2ของการกระจายอำนาจเข้มข้นบวกการมีส่วนร่วมของประชาชนเข้มข้นก็ยังไม่ได้เท่ากับ co-management หรือการบริหารจัดการร่วมกันระหว่างรัฐกับชุมชนคือเวลานี้มี2 ประเด็นนะคะประเด็นแรกก็คือร่างกฎหมายฉบับนี้จะถูกดึงกลับเข้ามาในสภาหรือไม่ประเด็นที่2ถ้าถูกดึงกลับเข้ามาเนื้อหาสาระสำคัญที่เคยถกเถียงกันในชั้นกรรมาธิการจะอยู่ครบไหม1 ปี 8 เดือนที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายอากาศสะอาดทำหน้าที่รวมร่าง7 ฉบับที่ถูกเสนอเข้าสู่สภารวมได้สำเร็จซึ่งไม่ง่ายเลยค่ะมีหลายเรื่องที่เกิดความเห็นต่างใช้เวลาพูดคุยกันอยู่นานเพื่อความเข้าใจอย่างเช่นหลักการกลไกการมีส่วนร่วมในการจัดการฝุ่นที่เมื่อสักครู่ได้ยินอาจารย์คนึงนิดพูดถึงเรื่องของการให้ความสำคัญกับสิทธิชุมชนอันนี้ก็คุยนานอีกประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะคือหลักการผู้ก่อมลพิษเป็นผู้จ่ายที่จะต้องเป็นธรรมกับทุกฝ่ายซึ่งที่ผ่านมามีเพียงเกษตรกรรายเล็กรายน้อยกลุ่มชาติพันธุ์ที่อาศัยอยู่กับป่าที่มักตกเป็นจำเลยของสังคมค่ะประเด็นใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือใครที่อยู่เบื้องหลังนะครับของการก่อปัญหาฝุ่นพิษ PM 2.5 นะครับ
ซึ่งเป็นหมายถึงผู้รับผิดชอบใหญ่ที่สุดเนี่ยเผื่อเรื่องนี้จำเป็นต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถแก้ปัญหา PM 2.5 ได้ตรงจุดนะครับอย่างเหมือนตอนนี้เนี่ยเวลาการพูดถึงปัญหานี้กลับไปพูดถึงปรากฏการณ์แล้วก็ที่ผมคิดว่าไม่น่ายอมรับได้เลยก็คือการกล่าวโทษคนเล็กคนน้อยนะครับว่าเป็นผู้ก่อให้เกิดปัญหานี้ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราเอาดูงานวิชาการหรือดูพัฒนาการของปัญหานะครับหรือวิเคราะห์เชิงโครงสร้างเราก็จะเห็นนะครับว่ากลุ่มอุตสาหกรรมโดยเฉพาะยิ่งกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เป็นต้นนะครับรวมไปถึงอุตสาหกรรมอื่นที่ผลิตมลพิษในรูปแบบอื่นนะครับอันนี้คือตัวการใหญ่เลยนะครับของการก่อให้เกิดปัญหา PM 2.5 นะครับทั้งภาคเกษตรกรรมและภาคอื่นและก็เราก็ยังพบต่อเนื่องด้วยว่ากลุ่มที่ผลักดันให้มีการยุตินะครับหรือขวางพรบอากาศสะอาดนะครับก็ที่จริงก็เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับปัญหาของฝุ่นควัน PM 2.5 ขนาดนี้เป็นปัญหาเชิงโครงสร้างใหญ่โดยเฉพาะโครงสร้างที่โยงกับกลุ่มทุน 3 ประเภท 1 คือกลุ่มทุนอุตสาหกรรมด้านอาหาร 2 กลุ่มทุนอุตสาหกรรมโดยอุตสาหกรรมหลักอันที่ 3 คือกลุ่มทุนพลังงานนะครับอย่างนี้คือโครงสร้างใหญ่ที่ก่อให้เกิดฝุ่น PM 2.5 และมีผลกระทบอย่างรุนแรงดังนั้นสิ่งที่ร่างพรบอากาศสะอาดจะเป็นเครื่องมือสำคัญอันที่ 1 ก็คือปกป้องสิทธิของชุมชนและประชาชนขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์กลุ่มชุมชนท้องถิ่นกลุ่มเกษตรกรจำนวนไม่น้อยเนี่ยต่างได้รับผลกระทบแต่ขณะเดียวกันกลุ่มพวกเขาก็กำลังพยายามจะปกป้องเรื่องของการจัดการฝุ่นจัดการไฟอยู่ดังนั้นเนี่ยหลักการพื้นฐานของร่างพรบอากาศสะอาดคือต้องคุ้มครองและส่งเสริมสิทธิชุมชนสิทธิของประชาชนในการมีสิ่งแวดล้อมที่ดีโดยมีระบบรองรับระบบการคุ้มครองสนับสนุนระบบกลไกที่ประชาชนมีส่วนร่วมชุมชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงเวลานี้ภาคประชาชนและเครือข่ายอากาศสะอาดจัดแคมเปญค่ะ60 วันทวงคืนพรบอากาศสะอาดกดดันให้รัฐบาลยืนยันดึงร่างกฎหมายฉบับนี้กลับเข้าไปพิจารณาก่อนหมดเวลาพร้อมส่งสัญญาณด้วยนะคะถ้าไม่ตอบรับอาจจะเกิดการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ค่ะถ้ารัฐบาลไม่ยื่นต่อประธานรัฐสภาให้หยิบพรบอากาศสะอาดมาพิจารณาต่อเนี่ยถ้าเป็นจริงดังคาดเนี่ยก็ภาคประชาชนน่าจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ยังไงเดี๋ยวติดตามกันต่อไปเพราะว่าก็เห็นมีการนัดหมายแล้วก็น่าจะเป็นแรงกระเพื่อมใหญ่นะคะอันนี้ไม่ได้ขู่นะคะอันนี้ได้ยินมาค่ะทั้งสองท่านคะเวลาที่เหลืออีกไม่ถึง1 เดือนหลังจากนี้เป็นช่วงเวลาของการให้โอกาสรัฐบาลในการพิสูจน์ความจริงใจค่ะว่าพร้อมจะผลักดันกฎหมายเพื่อคุ้มครองสิทธิ์ในอากาศที่เราทุกคนต้องหายใจหรือไม่หรือว่ารัฐบาลเกรงใจใครอยู่หรือเปล่าค่ะขอบคุณคุณวิภาพรค่ะขอบคุณครับ